เป็นอยู่คือเป็นอยู่คือตัวอย่างตัวอย่างคุณเป็นใครคุณเป็นใครผมเป็นหมอผมเป็นหมอฉันเป็นครูฉันเป็นครูมันคืออะไรมันคืออะไรมันคือกล้วยมันคือกล้วยพวกเขาเป็นเด็กพวกเขาเป็นเด็กพวกเราเป็นเด็กพวกเราเป็นเด็กฉันอาศัยอยู่ในกรุงเทพฉันอาศัยอยู่ในกรุงเทพฉันผมคุณพวกเราพวกเขาเขาหล่อนเธอมันฉันผมคุณพวกเราพวกเขาเขาหล่อนเธอมัน Adjectives ties put an adjective after the noun it describe. For example, adjectives ties put an adjective after the noun it describe. For example, ฉันมีรถใหม่ฉันมีรถใหม่เขามีบ้านสวยเขามีบ้านสวยพวกเรามีแมวตัวใหญ่พวกเรามีแมวตัวใหญ่วันนี้อากาศดีวันนี้อากาศดี Type verbs are not conjugated to indicate information such as person, number or tense. For example, type verbs are not conjugated to indicate information such as person, number or tense. For example, ฉันชอบแอปเปิ้ลฉันชอบแอปเปิ้ลเขาชอบแอปเปิ้ลเขาชอบแอปเปิ้ลพวกเราชอบแอปเปิ้ลพวกเราชอบแอปเปิ้ลเมื่อวานนี้ฉันกินแอปเปิ้ลเมื่อวานนี้ฉันกินแอปเปิ้ลฉันกำลังกินแอปเปิ้ลฉันกำลังกินแอปเปิ้ล Tie adverbs are always positioned at the end of the sentence. For example, tie adverbs are always positioned at the end of the sentence. For example, เขาขับรถเร็วมากเขาขับรถเร็วมากกรุณาพูดดังๆกรุณาพูดดังๆหมาตัวนี้วิ่งเร็วหมาตัวนี้วิ่งเร็วฉันกินอาหารไทยบ่อยๆฉันกินอาหารไทยบ่อยๆตัวอย่างตัวอย่างฉันไปทำงานเมื่อวานนี้ฉันไปทำงานเมื่อวานนี้
เขาไปอเมริกาปีที่แล้วเขาไปอเมริกาปีที่แล้วพวกเขาไปตลาดเมื่อเช้านี้พวกเขาไปตลาดเมื่อเช้านี้ฉันไม่ได้ไปโรงเรียนสัปดาห์ที่แล้วฉันไม่ได้ไปโรงเรียนสัปดาห์ที่แล้วฉันกินแล้วฉันกินแล้วเขาไปแล้วเขาไปแล้วผมทำแล้วผมทำแล้วผมลืมแล้วผมลืมแล้วกำลังกำลังฉันกำลังอ่านหนังสือฉันกำลังอ่านหนังสือเขากำลังวิ่งเขากำลังวิ่งพวกเรากำลังกินพวกเรากำลังกินพวกเขากำลังเล่นพวกเขากำลังเล่นตัวอย่างตัวอย่างคุณจะแต่งงานกับผมไหมคุณจะแต่งงานกับผมไหมเขาจะดื่มกาแฟเขาจะดื่มกาแฟฉันจะนอนฉันจะนอนฉันจะร้องไห้ฉันจะร้องไห้ยังไม่ได้ยังไม่ได้คุณกินข้าวหรือยังคุณกินข้าวหรือยังฉันยังไม่ได้กินข้าวฉันยังไม่ได้กินข้าวสวัสดีค่ะกินข้าวหรือยังสวัสดีค่ะกินข้าวหรือยังสวัสดีครับสบายดีไหมกินข้าวหรือยังสวัสดีค่ะสบายดีกินข้าวแล้วคุณสบายดีไหมคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ